สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับการเก็บไข่น้องตุ๊กแกหางอ้วนและตุ๊กแกเสือดาวที่พูดรวมมาเลยเพราะว่าทั้ง2ชนิดเนี่ยใช้วิธีการเก็บรักษาไข่แบบเดียวกันครับสำหรับขั้นตอนการเก็บไข่นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่การแยกแม่ตุ๊กแกออกจากไข่การเตรียมอุปกรณ์แล้วก็การเซตอุณหภูมิครับซึ่งเรื่องของการเซตอุณหภูมิและความชื้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยจะส่งผลเสียในระยะยาวเลยคืออาจจะทำให้ไข่เป็นลาหรือไข่มาเสียตอนใกล้ๆจะฟักครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับการแยกแม่ตุ๊กแกออกจากไข่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาตุ๊กแกออกจากไข่เนี่ยเขาจะทิ้งไข่เขาเอาไว้ซึ่งเขาทำให้เขาเนี่ยไม่มีสัญชาตญาณในการหวงไข่หรือป้องกันตัวแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยผมก็เจอตัวที่ดุบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ไม่เจอเลยในวิธีนี้นะครับผมเลือกที่จะใช้มือโดยวิธีของผมเนี่ยจะค่อยๆใช้มือนะครับในการต้อนแม่ตุ๊กแกออกจากไข่นะครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นฝาเล็กๆไปค่อยๆต้อนแม่ตุ๊กแกออกจากไข่ได้ครับและพอเราเอาแม่ตุ๊กแกออกจากไข่ได้แล้วให้เราค่อยๆเปิดหน้าดินแล้วก็หาว่าไข่ของเขาอยู่ตรงไหนโดยวิธีเนี่ยมีข้อควรระวังแค่อย่างเดียวคือในตอนที่เรากำลังหาไข่ห้ามทำให้ไข่พลิกกลับด้านคือไข่ของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเวลาที่เขาออกไข่มาแล้วเนี่ยครับจะพลิกกลับด้านไปมาไม่ได้ครับเพราะเชื้อของไข่เนี่ยจะไปเกาะอยู่ตรงมุมนึงที่เหมาะสมในไข่แล้วพอเราไปเขี่ยกลับด้านมันจะทำให้มุมที่เขาเลือกแล้วว่ามันเหมาะสมเนี่ยหายไปครับและทำให้ไข่เสียในอนาคตได้ครับหลังจากนั้นครับให้เราทำสัญลักษณ์ข้างบนไข่ครับสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าด้านเนี่ยเป็นด้านบนของไข่และเราจะใช้ด้านนี้เป็นด้านบนของไข่ตลอดไปโดยที่เราจะไม่พลิกกลับด้านมันอีกแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเชื้อเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมคือตำแหน่งเนี่ยที่แม่เขาวางไข่เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดแล้วเราจะไม่พลิกไข่กลับด้านอีกแล้วต่อไปก็เป็นการเซตกล่องฟักครับโดยในขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะเพราะว่าเป็นขั้นตอนที่เราสามารถควบคุมได้ครับเพราะว่าความสมบูรณ์ของไข่เนี่ยเราจะควบคุมได้แค่ทางอ้อมครับคือสุขภาพของแม่สุขภาพของพ่อครับแต่ว่าการควบคุมกล่องฟักเนี่ยเราสามารถควบคุมได้โดยตรงคือเรื่องของความชื้นแล้วก็อุณหภูมิอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับมีแค่3อย่างก็คือมีรองพื้นกล่องฟักและก็เทอร์โมมิเตอร์ที่สามารถวัดความชื้นได้ในส่วนของรองพื้นนะครับเราจะใช้แค่2อย่างนะครับก็คือเพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์ครับโดยเพื่อนๆเนี่ยจะเอามาผสมกันก็ได้หรือจะใช้เพียงอย่างเดียวก็ได้สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของความชื้นครับเพราะว่าในกล่องฟักเนี่ยเราสามารถควบคุมความชื้นได้เองแบบ 100% เลยครับตอนแรกผมจะเอารองพื้นลงไปในกล่องครับเสร็จแล้วก็เอาเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดความชื้นได้เนี่ยใส่ลงไปด้วยแล้วปิดฝาหลังจากนั้นครับเราทิ้งไว้จนกว่าค่าความชื้นในกล่องจะนิ่งครับโดยค่าความชื้นเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าตัวรองพื้นเนี่ยเราแกะออกมาจากถุงเลยซึ่งความชื้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความชื้นที่อยู่ในถุงหรืออยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาซึ่งบางคนอาจจะวัดได้แค่70 80 90ก็ได้แล้วพอเราได้ค่าความชื้นตั้งต้นออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำให้ความชื้นในกล่องเนี่ยมีค่าประมาณ 95-98% ในขั้นตอนนี้เนี่ยผมแนะนำให้ค่อยๆเติมน้ำแล้วก็เขย่ากล่องเสร็จแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ค่าความชื้นตามที่เราต้องการและพอเราได้ความชื้นตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยให้เราใช้นิ้วจิ้มลงไปที่รองพื้นครับเพื่อทำให้เป็นร่องสำหรับวางไข่โดยความลึกของร่องเนี่ยจะต้องลึกประมาณครึ่งนึงของไข่ครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับวิธีการเซตไข่ในกล่องครับต่อไปก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้และในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเอาเข้าตู้ฟักสำหรับเพื่อนๆที่มีตู้ฟักโดยตู้ฟักเนี่ยเราจะสามารถเซตอุณหภูมิได้ใช่ไหมความชื้นเราเนี่ยเราเซตไว้ในกล่องแล้วความชื้นในกล่องเราโอเคแล้วแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยเราสามารถใช้ตู้ฟักในการควบคุมได้ข้อดีของการใช้ตู้ฟักก็คือน้องเนี่ยมีอัตราการรอดชีวิตที่สูงขึ้นนะแล้วก็สามารถควบคุมเพศได้ถ้าใครรู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ได้เพศหญิงอุณหภูมิเท่าไหร่ได้เพศชายก็คอมเมนต์บอกพวกเราใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องช็อกโกบอลเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช็อกโกบอล